ดีครับเกมส่วนนะครับวันนี้วอล์กกันอีกแล้วออกมาข้างนอกหลังจากที่ไม่ได้ออกมานานนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ดาวน์ทาวน์ของเมืองดัลลัสนะครับวันนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับวันนี้มาแบบประวัติศาสตร์เขาจะพามาดูจุดที่อดีตประธานาธิบดีโดนยิงนะครับว่าเป็นใครเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะฮะตัวนี้เป็นอาคารสำนักงานของชุมชนดัลลัสแห่งแรกเลยนะครับตื่นเต้นมากเป็นทำมาจากไม้นะครับเป็นกระต๊อบทำงานของออฟฟิศสมัยก่อนครั้งแรกเลยโลล็อกเคบินโคเนียออฟดัลลัสเคานตี้นะครับทัวร์จีนชุ่มฉิงจังถนนที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับเป็นถนนที่จอห์นเอฟขับรถไปข้างล่างแล้วก็โดนยิงจากตึกข้างบนนี้เดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปดูว่ามันจะเล็งมาทางไหน President Kennedy has been shot in Dallas, Texas. As Mrs. Kennedyประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีก็ขับรถแบบเปิดประทุนลงมาจากถนนเส้นนี้ลงมาจุดนี้แล้วก็จะมีมือปืนนะครับมือปืนก็จะเล็งมาจากข้างบนนั้นนะครับจะเล็งปืนมาจากข้างบนแล้วก็ยิงลงมาตรงนี้เป็นน่าอัศจรรย์มากนะครับสำหรับประธานาธิบดีคนนี้ที่เขาพูดว่าประเทศอย่าถามว่าประเทศชาติให้อะไรนะครับก็ต้องถามว่าคุณให้อะไรกับประเทศชาติบ้างนะครับเก่งมากนะครับคนนี้JFK เขามาหาเสียงเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2นะครับแล้วก็มาหาจากที่ดัลลัสแล้วก็เหมือนถูกรอบวงพระชนไม่ใช่เหมือนถูกสังหารที่ดัลลัสแล้วก็เสียที่นี่เลยนะครับตึกข้างบนนะครับแล้วก็เขาขับรถตรงนี้แล้วก็ไปถูกยิงตรงนี้บริเวณนี้นะครับตายอ่องเลยตรงกากบาทนี่คือจุดยิงRed Museum of Dallas County History Culture จอห์น F. Kennedy ถูกยิงไปนะครับชาวดัลลัสก็ร่วมมือร่วมใจกันสร้างอนุสรณ์สถานนะครับเป็นตึกนี้นะครับให้กับจอห์น F. Kennedy นะครับที่มาเสียชีวิตที่ดัลลัสนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับฮิลนะครับฮิลของดัลลัสเก่าๆนี่ข้างล่าง
ที่ฝังศพคนสมัยก่อนอันนี้เป็นดูพิพิธภัณฑ์รูปปั้นวัวกระทิงควายตอนนี้มาอยู่ดงวัวดงควายนะครับที่โดนอะไรนะคาวบอยที่อยู่ตรงข้างบนนะครับต้อนลงมาต้อนวัวต้อนควายลงมาตรงนี้เราก็จะควายขายเนื้อต้องข้ามน้ำด้วยวัวควายเยอะมากนะครับเขาดูต้อนมาจากข้างบนเนี่ยข้างบนนั้น โดยคาวบอยต้อนลงมาแล้วจะข้ามแม่น้ำฮวงโหแม่น้ำเชียงปีแม่น้ำยูดงไปฝั่งโน้นเพื่อจะไปขายเนื้อให้กับพ่อค้าคนกลางแต่ว่าโดนพ่อค้าคนกลางกดราคาเนื้อวัวนะครับซึ่งวัวพันธุ์ดีครับวัวแบบชนของคนอเมริกาเป็นวัวเนื้อดีสามารถอร่อยแต่ว่าถูกพ่อค้าคนกลางกดราคานะครับเลี้ยงโดยข้างบนนายพรานหรือว่าคาวบอยนะฮะเอาละครับเนื้อวัวตัวนี้ประมูลต้นที่$20นะครับเนื้อวัวที่เกรดดีนะครับแต่ถูกพ่อค้าคนกลางกดราคาอยู่นะครับ